เรียกได้ว่ากลับจากต่างประเทศปุ๊บก็รีบเดินทางมาร่วมงานชาปนกิจคุณพ่อของผู้จัดการอย่างพี่พลอยปั๊บเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวคนสวยเบลล่ารานีแคมเปญที่งานนี้ไม่ได้มาคนเดียวหรือมากับคุณแม่แค่2 คนนะคะเบลล่ายังได้ควงหวานใจอย่างหนุ่มวิวชวินมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่อพี่พลอยด้วยค่ะณวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนเพื่อส่งคุณพ่อสมมาตรให้สู่ภพภูมิที่ดีเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ